เอาไว้เอาได้ไหมเนี่ยนะคะเด็กจริงcó cái người bắt cái gì nhưng mà có giúp mình ấy nó xấu nếu các bạn tôi đang tìm email theo number đây là có mấy cái ha từ đó thìและtừ đó cái $75, $160 and $182. Nóไม่เอาชัดแน่มันก็นะคะมีน้องแมวพวกหางสายพันธุ์นะคะได้กับแมวเป็นกอนะคะสีซิลเวอร์นะคะน้องแมวพันกิ้งนะคะบลูไวท์เลอร์นะคะและน้องแมวสปริงนะคะสีบลูไวท์เลอร์สีบลูไวท์เช่นเดียวกันค่ะสังเกตนะคะจากที่เคยชอบไปบอกไปนะคะเขาเรียกแมวสายพันธุ์ไหนเราจะเป็นแมวสายพันธุ์นั้นนะคะสังเกตตัวแมวน้องที่พวกแมวสายพันธุ์นี้นะคะเหมือนปีเลยค่ะคือเราเป็นที่จะถอดแหลมมาอย่างนะคะสังเกตดีนะคะเหมือนนะคะเกลือบอกอะไรเรียกแมวสายพันธุ์ไหนเราจะเป็นแมวสายพันธุ์นั้นนะคะเดินอย่ามาเดินอย่ามาเห็นไหมคะผิวเนียนเหมือนสปริงเด็ดเลยค่ะเราเลี้ยงสายพันธุ์ไหนเราจะเป็นแมวสายพันธุ์นั้นนะคะจิ้มลิ้มมากเลยนะคะคนทั้งแมวค่ะโอเคค่ะจิ้มแล้วอยากรับนิดนึงThe winner, junior category Shorthair Oriental female. That's number 182. วันเดิมวันนี้นะคะวันนี้ถึง182แล้วนะคะเราได้มาชมในที่ต่อนะคะ2ท่านขอบคุณมากค่ะ Okay, only one male Shorthair is looking. That's number 159. Please come on the day. Okay, compare female 182. Then junior Shorthair and Harris.เห็นไหมคะสังเกตนะคะสังเกตนะคะเห็นไหมคะจากที่พี่วางไปบอกเราเลี้ยงแมวสายพันธุ์ไหนนะคะเราจะฝึกแมวสายพันธุ์นั้นนะคะสังเกตจากคนเป็นที่ได้นะคะเราจะฝึกเห็นนะคะแมวเอ็กโซติกช็อตแฮร์นะคะผิวเนียนคมทองเหมือนผิวตรงนี้เลยนะคะเราแมวเอ็กโซติกนะคะร่างกายกำลังมีเหนียงนะคะตาโตนะคะเขาที่สายเหมือนเจ้าของเช่นเดียวกันค่ะยิ้มยังเหมือนกันเลยเห็นไหมคะยิ้มยังเหมือนกันเลยโอเคโอเค The winner Best in Show Junior Shorthair and Hairless has number 182 คนแรกนะคะเป็นการรับการสอบด้วยนะคะ and my best person is also listed 159เลิศมากนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเราเลี้ยงแมวสายพันธุ์ไหนเราก็เหมือนแมวสายพันธุ์นั้นค่ะเห็นไหมสำหรับมีนอนไม่ได้นะคะถ้าเราสังเกตดูนะคะไม่เหมือนกันตรงไหนที่เขาประกาศโมนะคะ Okay, next category is Shorthair, 2 female. Only one male who has number 46 and only one red dog has number 65. Please come to the stage. Only one female who has number 46. Only one female. น้องแมวมีช็อตแฮร์นะคะน้องแมวมีช็อตแฮร์หมายเลข85อยู่นะคะตัวค่ะnumber 85
Okay, now we are looking for medium, less or three. We have 4 cats. The number 85, 152 kilos is at number 5. The Sphynx, Raymond, Pepermans, and Shorthair. Best of Best Junior. Best of Best Junior. Kick. Okay. Fourth best of Best Junior. Fourth best of Best Junior. That's number 85. Kita akan ingatkan mereka 5. Okay. Next. Third best of Best Junior. Third best of Best Junior. That's number 182. Best of Best Junior. Best of Best Junior. And number 40. Semoga Sphynx ได้ที่ 3 นะคะ เป็นครูได้ที่ 1 นะคะ